สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการถอดคีย์แคปไม่ใช่คีย์แคปสวิตช์ของ Mechanical Keyboard นะครับวันนี้ผมอยู่กับคีย์บอร์ดNeo Lution ไม่ใช่ Neo ของอะไรeSport โคเซซุสผมจำแบรนด์ไม่ได้อะไรไม่รู้โคเซซุสนะฮะตัวนี้นะครับโคเซซุสนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนะครับถอดคีย์แคปสวิตช์ออกมานะครับสวิตช์ตัวนี้นะฮะเป็น Octomu Blue Switch นะครับวิธีการถอดก็นะครับไม่ได้ยากแต่ก็ไม่ได้ง่ายสำหรับคนที่ไม่เคยใช้หัวแล้งนะครับไม่เคยบัดกรีวงจรวันนี้เราต้องใช้หัวแล้งนะครับที่ดูตะกั่วนะครับอันละไม่แพงนะครับที่ดูตะกั่วนะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตก็นะครับถ้าจะสังเกตดูดีๆตรงนี้นะฮะ1สวิตช์มันจะมี2ขานะครับที่มันถูกบลัดกีไว้นะฮะตรงนี้ไม่รู้ว่าเห็นไหมกล้องโฟกัสหรือเปล่าเหมือนจะไม่โฟกัสโอเคนะครับมันจะมี2ขานะครับเราก็ทำการบัดกรีตะกั่วออกแล้วก็ใช้ที่ดูดตะกั่วออกนะครับอันนี้ทำแบบนี้อันดับแรกนะฮะก็จะทำให้ดูสักตัวหนึ่งขออภัยที่กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดขออภัยด้วยนะฮะก็ทีนี้ที่ผมถอดออกมาเนี่ยเพราะว่าคีย์แคปสวิตช์มีอาการกดแล้วมันหนึบๆนะครับก็เลยจะถอดออกมาเพื่อทำการทำความสะอาดนะครับเพื่อให้มันกดแล้วไม่มีปัญหาเรื่องหนืดๆหรือแบบกดแล้วเด้งยากหรือกดไม่ติดอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้นะครับผมซึ่งอยู่ตรงนี้ตรงนี้อันนี้ผมถอดไปแล้วงั้นเลื่อนมาตัวต่อไปตัวนี้นะครับก็หมดแรงร้อนที่ดูตะกั่วนะครับก็ที่ดูตะกั่วนะวิธีการใช้งานก็นะครับมันก็จะมีแง่งตรงนี้นะครับก็กดลงไปให้สุดโจ๊ะทีนี้พอในระหว่างที่เราจี้ตะกั่วเนี่ยเราก็กดปุ่มนี้ให้มันแบบดูดอากาศออกนะครับแล้วมันจะดูดตะกั่วออกมาด้วยนะครับก็ที่ไปปึ๊บร้อนๆนะครับทีนี้เราก็ใช้หัวแรงเนี่ยดันคีย์แคปนิดนึงดันขั้วมานิดนึงเพื่อให้แบบให้ตัวแกนของขาของขาของวงจรเนี่ยนะฮะก็ไม่ให้มันติดขอบถ้ามันติดขอบเนี่ยเวลาเราดูดตะกั่วขึ้นมาแล้วเวลาตะกั่วมันแห้งขามันไปชนกับขอบแล้วทีนี้มันก็จะไปโดนกับตะกั่วนะครับโดนกับตะกั่วแล้วมันก็จะติดอยู่กับขอบของวงจรนะครับทำให้ยังเอาไม่ออกนะครับก็พยายามดันไว้หน่อยหนึ่งจี้พอมันละลายปั๊บนะครับก็ดันพยายามยกหัวแรงให้โดนเฉพาะขาของสวิตช์นะฮะก็แล้วก็ค่อยกดนะครับดูตะกั่วออกมาพยายามไม่สัมผัสกับฐานของวงจรนะครับดูดขึ้นมานะครับทีนี้พอเราดูดเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องมาเช็คก่อนว่าขาของสวิตช์เนี่ยนะครับมันยังติดอยู่กับแผงวงจรไหมโดยการหาอะไรเขี่ยดูถ้ามันโยกได้นะครับก็แปลว่าหลุดแล้วแต่ถ้าโยกไม่ได้ก็ต้องหาทางทำให้มันออกโดยการเดินตะกั่วใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเดินตะกั่วใหม่ไม่ต้องหนามากเดินตะกั่วลงไปใหม่ดูดใหม่นะครับดูดใหม่ทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมพยายามอย่าขี้นานด้วยเพราะว่ามันอาจจะทำให้พลาสติกความร้อนที่มันเราจิ้มอยู่กับขาของเหล็กตัวขาของสวิตช์เนี่ยนะครับมันลงไปถึงวงจรลงไปถึงตัวพลาสติกบอดี้นะครับอาจจะทำให้บอดี้พลาสติกละลายได้หรือเราก็จะแบบเนี่ยดูดซ้ำก็ได้เนี่ยดูดซ้ำลงไปลองดูนะครับบางทีขามันไปแตะอยู่กับขอบเยอะไปหน่อยเลยเอาออกยากเช็คนะครับก็เหมือนจะยังติดอยู่อีกวิธีหนึ่งก็จิ้มลงไปแล้วก็เขี่ยขา
ให้มันไม่โดนเหมือนตะกั่วจะลงไปที่ขาเยอะนะครับจะลงไปที่ขาของสวิตช์เยอะนะครับทำให้มันยังติดอยู่ดูดใหม่ดูดซ้ำดูดอีกถ้าคีย์บอร์ดบางตัวก็ง่ายหน่อยบางตัวก็ถอดได้เลยบางตัวก็ทำมาก็ต้องบัดอีกนะครับคือคีย์บอร์ดเสียเนี่ยไม่ต้องซีเรียสเลยเพราะว่ามันซ่อมได้แล้วก็ไม่ยากด้วยนะครับเหมือนจะยังติดอยู่หน่อยนึงตัวนี้นี่ถือว่าน่าจะเอาออกยากอีกวิธีหนึ่งก็คือลองดันดูนะครับถ้าดันไม่แรงมากแล้วมันหลุดไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามันดันแรงๆแล้วยังไม่หลุดนะครับก็ทำเหมือนเดิมลองดูดดูหรือไม่ก็จี้ขาแล้วก็ดันดูนะครับดันดูให้มันแบบไม่โดนกับขอบของวงจรนะครับตัวนี้นี่ถือว่าเอาออกยากพอสมควรเพราะกีย์ตัวอื่นเนี่ยผมถอดง่ายกว่านี้เยอะเนี่ยพออัดวิดีโอปั๊บยากปุ๊บนะฮะยากเลยทันทีผมมีอีกวิธีหนึ่งมานำเสนอก็คือใช้ตัวนี้ลวดซับตะกั่วนะครับเอาลวดซับตะกั่วลงนะครับแล้วก็เอาหัวแรงลงไปโดนลวดซับตะกั่วให้ร้อนนะครับมันจะทำหน้าที่ดูดเอาตะกั่วนะฮะที่อยู่ในขอบวงจรเนี่ยดูดขึ้นมาบนลวดตะกั่วนะครับเอาไว้ซับมันออกมานะครับนั่นก็อีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวมาลองดูวิธีนี้นะครับโอเคหลุดทีนี้บางทีดึงขึ้นเลยมันไม่ออกนะครับมันจะมีล็อกนะครับมันจะมีล็อกอยู่ล็อกมันอยู่ตรงนี้เท่ากันไหมล็อกมันอยู่ตรงนี้โอ้ยล็อกมันอยู่ตรงนี้นะขอโฟกัสก่อนตึ๊บล็อกมันอยู่ตรงนี้นี่บริเวณนี้ตรงขอบด้านบนเป็นล็อกเล็กๆขาเล็กๆนะครับเราก็กดขาล็อกลงไปทั้งสองฝั่งมันจะมีบนกับล่างนะครับสำหรับออโตมูนะบางตัวอาจจะมีไม่เหมือนกันเราก็ดันลงไปนะครับดันขาล็อกลงไปแล้วก็งัดขึ้นมานี่ครับง่ายๆไม่ยากเท่าไหร่แต่ก็ยากอยู่นะครับนี่ได้แล้วนะครับตัวคีย์แคปเนี่ยซื้อของอะไรมาใส่ก็ได้ไม่ได้เกี่ยวกับไฟเลยนะครับเพราะว่าตัวคีย์แคปก็คือคีย์แคปมันไม่มีไฟนะครับตัวไฟจริงๆเนี่ยอยู่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูตัวไฟของคีย์บอร์ดจริงๆนะครับอยู่ที่ตัววงจรแผงวงจรนะครับอยู่นี่นะเป็นหลอดเล็กๆอยู่ข้างในนะครับตรงนี้แล้วที่ตัวหลอดไฟเนี่ยมันจะยิงขึ้นมากระทบกับพวกคีย์แคปที่เป็นใสๆแบบนี้นะครับให้มันเป็นสีนะครับหรือบางตัวก็เป็นแบบคีย์ทึบนะครับมันก็จะยิงแสงรอดช่องว่างนะยิงขึ้นมาให้มันโดนกับตัวคีย์แคปของเราให้มันมีแสงไฟประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับตัวไฟไม่ได้มีอะไรมากนะครับโอเคต่อมาครับเราก็จะทำการแกะตัวสวิตช์นะฮะตรงนี้วิธีการแกะสวิตช์นะครับมันก็จะมีแง่งล็อกนะครับเห็นไหมเอ่ยโอ้โฟกัสยากเหลือเกินมันจะมีแง่งล็อกวิธีการแกะก็คือใช้เล็บก็ได้นะเล็บที่คิดว่าเล็บบางที่สุดไม่หนามากนะครับงัดลงไปตรงร่องตรงขอบมันผมใช้นิ้วชี้แล้วกันง่ายสุดกดลงไปดึงงัดให้มันหลุดจากล็อกนะครับแล้วก็ดึงออกมาตรงนี้นี่ก็มีความเสี่ยงหน่อยถ้าเอาที่จริงถ้าจะให้เซฟต้องแงะออก2ฝั่งพร้อมกันแต่ว่าด้วยความที่มันแบบผมว่ามันยากเพราะว่าบางทีเนี่ยช่องว่างตรงตัวล็อกน้อยมากนะครับทำให้เราสอดนิ้ว2นิ้วสอดเล็บ2ฝั่งลงไปงัดขึ้นมาได้ยากเราก็แงะแค่ฝั่งเดียวออกมานะครับตอนแรกผมก็กลัวมันจะหักนะครับแต่มันก็ไม่ได้หักก็งัดได้ยืดหยุ่นสูงอยู่นะครับตัวขาตัวนี้ส่วนประกอบของสวิตช์1ตัวมันก็จะมีประมาณนี้ฐานข้างล่างนะครับตัวกดด้านบนนะครับตัวนี้นะครับสปริงแล้วก็ cover นะครับมีแค่นั้นเองทีนี้เนี่ยเราจะเห็นตัววงจรนะครับนี่ตรงนี้ตัววงจรของมันที่เป็นหน้า contact ตัวนี้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่า mechanical ในปัจจุบันเนี่ยโอ้โฟกัสไม่ติดเลยผมไม่รู้เหมือนกันว่า mechanical ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
เป็นแบบปกติเปิดหรือปกติปิดนะครับปกติเปิดหรือปกติปิดที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับขออภัยถ้ามองไม่เห็นมันไม่โฟกัสนะครับก็คือถ้าในเมื่อคอนแทคเราเนี่ยเมื่อสวิตช์เรากดลงไปนะครับเรากดลงไปโจ๊ะนะครับกดลงไปปั๊บนะครับตัวสวิตช์ตัวนี้จะเป็นตัวกดให้คอนแทคมันสัมผัสกันนะครับหรือทำให้คอนแทคมันแยกออกจากกันซึ่งในกรณีของออโตมูเป็นปกติปิดปกติปิดก็คือปกติถ้าเราไม่ได้กดเนี่ยคอนแทคจะสัมผัสกันเมื่อเรากดสวิตช์ลงไปคอนแทคจะห่างจะไม่สัมผัสกันนะครับอันนี้ก็เรียกว่าปกติปิดถ้าปกติปกติเปิดเนี่ยก็คือปกติมันจะไม่สัมผัสกันพอเรากดลงไปหน้าคอนแทคจะสัมผัสกันแบบไหนดีกว่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับขออภัยด้วยเพราะว่าการออกแบบดีไซน์คีย์แคปเนี่ยนะฮะก็แตกต่างกันวันนี้ผมก็จะมาทำความสะอาดนั่นแหละก็ผมจะใช้นะฮะนี่คัตเติ้ลบัตนะครับจุ่มแอลกอฮอล์ซะหน่อยทำความสะอาดบริเวณที่สวิตช์จะไปสัมผัสหรือไปแบบสัมผัสโดนมากที่สุดนั่นก็คือบริเวณขอบนะครับบริเวณที่ตัวปุ่มเนี่ยนะครับจะไปโดนมากที่สุดนะครับก็คือบริเวณนี้ตัวสีขาวพลาสติกขาวตัวนี้ผมก็ทำความสะอาดนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันจะไปถูกับตัวหน้าคอนแทคหน้าสัมผัสนะครับของคีย์บอร์ดนะครับมากที่สุดนะครับเวลาเรากดนะครับเราก็ทำความสะอาดมันบางทีมันก็มีฝุ่นมีบางทีเราก็กินน้ำหกลงไปในสวิตช์บางโดนสวิตช์บางมันก็ไปเหนียวคีย์ใช่ไหมนะส่วนตรงนี้สำคัญมากนะครับเป็นส่วนที่สวิตช์เนี่ยสัมผัสกันนะครับกับคอนแทคปุ่มมันสัมผัสกับคอนแทคนะครับเราก็ทำความสะอาดนะครับซึ่งตัวนี้เป็นปกติปิดนะฮะก็นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วในเรื่องของแบบว่าผมว่าคิดว่าข้อดีของปกติปิดก็คือถ้าเราไม่กดมันก็ไม่ไปทางออกก็คือมันโดนกันแน่นอนอยู่แล้ว100%แต่ถ้าเราคือจะพูดยังไงดีมันพูดเหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบเรากดไปมากๆแล้วทีเนี้ยหน้าคอนแทคมันก็อ่อนตัวลงทำให้แบบวันหนึ่งสมมุติว่าเราไม่ได้กดมันก็ไปแปะกันอะไรเงี้ยนะครับผมว่าปกติปิดก็เป็นน่าจะมีประโยชน์กว่าน่าจะอายุการใช้งานมากกว่าแบบปกติเปิดแต่ผมก็ไม่เคยแกะคีย์แคปตัวอื่นนะสวิตช์ตัวอื่นนะก็ขอไม่ฟันธงแล้วกันเรื่องนี้ก็เป็นการคาดเดาผมเองนะครับทีนี้เนี่ยก็สปริงก็คุณภาพยังดีอยู่คล้ายๆสปริงดินสอสปริงปากกานะครับขออภัยด้วยโอ้ยโฟกัสโฟกัสกล้องไม่ดีเลยนะครับโอเคผมจะใส่คืนก็ไม่ยากเอาสปริงลงไปก่อนนะครับตามด้วยตัวเจ้าสวิตช์สีฟ้าตัวนี้นะครับลองกดดูว่าเราพอใจยังว่ามันโอเคแล้วหรือยังนะมันกดแล้วมันลื่นหรือยังลองดูมันลื่นไหมมันมีติดขัดอะไรไหมนะครับถ้ายังไม่พอใจเราก็ทำความสะอาดเพิ่มเติมแต่อีกวิธีหนึ่งที่ผมจะทำก็คือเอาไหโครงแบนเนี่ยนะครับขัดบริเวณไปแบบถูบริเวณตัวคอนแทคตรงพลาสติกที่มันไปโดนนะฮะกับตัวเนี่ยคอนแทคของเหลืองตรงนี้นะครับถูนิดนึงเผื่อคราบอะไรบางอย่างที่แบบคัตเติ้ลบัตขูดไม่ออกนะครับเราก็เอาไขควงช่วยเคลียร์มันออกดูเผื่อมีอะไรไปติดนะครับฝุ่นอะไรมากมายประมาณนี้ทีนี้ก็ลองใหม่นะครับถ้าลื่นแล้วก็โอเคนะครับแต่เอาข้อจริงเนี่ยนะครับถ้าจะเทสว่ามันลื่นไม่ลื่นจริงอ่ะต้องใส่ครบก่อนบางทีจุดที่มันขึ้นมาสูงสุดมันไม่ตรงกันนะครับมันเบลอไหมนะกล้องหวังว่าจะไม่เบลอนะครับขอไปด้วยตรงนี้นะครับกล้องไม่ค่อยดีโฟกัสก็ไม่นิ่งนะครับทีนี้เรียบร้อยเราเทสเสร็จแล้วเราก็ใส่คืนนะฮะใส่ cover ลงไปถามว่า cover การใส่ผิดได้ไหมก็คือวิธีสังเกตถึงมันจะมีร่องช่องว่างเราก็เอาด้านที่มันเป็นร่องช่องว่างนะครับกว้างๆนะครับบน cover นะครับก็จะถูกต้องกันตรงกันพอดีนะครับตรงนี้ถามว่ามันใส่ผิดได้ไหมน่าจะไม่ได้นะครับน่าจะค่อนข้างฟิกมาแล้วว่าต้องใส่ด้านนี้เท่านั้นนะครับวิธีการใส่ก็แน่นอนง่ายกว่าถอดนะฮะแต่ก็ให้ระวังนิดนึงก็ให้พยายามกดตัวสวิตช์ลงไปให้สุดก่อนแล้วค่อยกดลงไปโจ๊ะเรียบร้อยนี่ลื่นปลื้ดเลยนะครับนี่นะครับประมาณนี้ทีนี้เราก็จะใส่ให้ดูด้วยนะครับคีย์แคปง่ายมากวิธีตอนใส่ง่ายมากนะครับแต่ตอนถอดนี่ยากสุดละ
นะครับ เราก็ใส่ลงไปนะลงไปในคีย์บอร์ดของเรากดลงไปให้มันล็อกโจ๊ะอย่างนี้เราก็มาเช็คมันมีตัวล็อกอยู่แล้วเราไม่ต้องห่วงว่ามันมันจะไอ้นี่ขึ้นมาหรือเปล่านะครับมันมีล็อกของมันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีตัวขอบที่มันที่จะชนกับบอดี้พอดีนะครับทีนี้ลงมาปุ๊บเราก็ง่ายๆหัวแรงตะกั่วจุ่มลงไปนิดเดียวไม่ต้องไปกดอะไรด้วยก็เนี่ยเดินตะกั่วลงไปปั๊บยกตะกั่วออกมายกหัวแรงลงมานะครับจิ้มหัวแรงจิ้มตะกั่วยกตะกั่วยกหัวแรงเสร็จแค่นี้เองนะครับวิธีการถอดประกอบเซอร์วิสหรือเราอยากจะลองแบบซื้อmechanical ตัวสวิตช์สีอื่นหรือแบรนด์อื่นมาใส่ก็ได้นะครับลองดูผมว่าจะทำอยู่นะแต่ว่ายังไม่ได้ทำยังไม่ได้ซื้อตัวสวิตช์นะครับเห็นเต็มนะ Lazada ก็มีเราไปหาดูนะครับผมเนี่ยก็ลื่นรู้สึกว่าลื่นเยอะผมซนผมเห็นใน YouTube ไงผมขอแนะนำอย่างนึงแล้วกันว่าระวังนิดนึงเรื่องของการฉีดสเปรย์อะไรบางอย่างลงไปในร่องสวิตช์บางทีแบบทำความสะอาดไงกดลงไปปั๊บฉีดสเปรย์ลงปึ๊บเหนียวเลยจ้ะผมใช้สเปรย์คลีนคอนแทคนะครับไม่รอดนะครับเหนียวจนผมต้องมานั่งแกะทีละตัวนี่แหละดีนะผมฉีดไป3-4 ตัวดีแล้วไม่ฉีดหลายตัวเรียบร้อยเลยนะครับโอเควันนี้ฝากไว้ในเพียงเท่านี้ครับไปพบกันใหม่สวัสดีครับ